ตัวเนี้ยของแกก็ออกไปแล้วเกี่ยวของเจ๊ไอ้ตัวเนี้ยเขาเนี่ยเขารู้จักว่ามันหนาอยู่มันหนาอยู่อ๋อเดี๋ยวเขาไปของมุ้งเนี่ยปฏิคองตำรวจก่อนจะเอาเข็งมาเจ็บเย็นหลอดได้หมดเอาเข็งมา